안녕하세요 여러분. 우리는 무식 해갑이에요. มาเต็มตัว มาเต็มตัว คิดว่าถ้าคนอื่นมาแล้วแบบเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยนะคน ความคิดพวกมึงก็จะคิดว่าไม่ต้องมา Day 1 Triple Chess Triple Chess Triple Chess มาเต็มตัว เราอยู่กันที่ดอนเมืองแล้ว 8 เดือนที่รอคอยที่7 วัน มาก ที่7 วันมาอาทิตย์แล้วอะ ทำไมต้องดาวเพื่อนตลอดวันนี้พกอะไรไปคะ เกือบจะไม่ได้ขึ้นเครื่อง เตารีด ไปแบ็คแพ็ค เตารีดก็เชื่อมันยับแล้วก็ไป เราไม่ใช่เตารีดธรรมดาเตารีดอะไรคะ เตารีดไอ้น้ำใส่บ้านอ่ะใช้ในบ้าน เอ้ยถ้าใส่เอาน้ำเสีย แล้วสิทำก็ เริ่มต้นทริปก็ไปไม่รอด ไม่รู้ไหนหรอกว่าทำไม ไปไม่ร เพื่ อ อน ด บอกว่ารอบเดียว วินช้ามาก เราควรทำโทษวินด้วยการเทรนไก่ย่าง แต่จริงๆวินอาจจะมาตรงเวลาเพราะเรานัดกัน5 ทุ่มครึ่ง ใช่ นี่มัน ก่อน 4 ทุ่มครึ่งเอง4 ทุ่มครึ่งแล้วถึงแล้วมันจะนี้แก่ตัวกู ใช่จะ5 ทุ่มแล้วแหละ อีกบันไลแน่นอน มี2 ตัวนี้ is killing me Typical without taking off I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. ใจ Ladies and gentlemen, we have just landed at Incheon International Airport, South Korea. นี่เราถึงแล้วนะคะ อันนี้เวลา 10:09 นาที อย่างมีส่วนร่วมนี่เป็นไงคะดีกว่าทีเวย์คราวที่แล้วไหมคะ เวมากเลยครับแล้วยังมันนอนไม่หลับอยู่ดีนะแล้วยังมันนอนไม่หลับอยู่ดีนะ ใช่นอนไม่หลับอ่ะ แล้วยังมันนอนไม่ได้หลับอยู่ดีนะ เราผ่านตมกันทั้ง7 คนเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านแล้ว หน้าที่ไหนวะ ไม่มีเราอยู่นี่ แล้วเราคิดว่าวันนี้จะต้องกลับวัดแล้ว เด็กลงไม่รู้เดินไปไหนเนี่ยไม่สนใจเพื่อนมันไปแล้วเดินไปอยู่คนเดียวยังคงเดินต่อไป อยู่ปลาย รีบมือก็ต่างนะ เดี๋ยวเราเข้าที่พักก่อนใช่ไหม ๆแล้วก็เดินไปนะ ไปจริงอ่ะ มันเดิน ไม่ทำอะไรเลยเหรอ สวยหน่อย อัดวิดีโอตอนนี้นะคะเราอยู่ที่โฮมอีกแล้วตอนนี้โฮมอีกกำลังขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยังที่พัก Grave Garden นะคะโดยตอนนี้เรามีปัญหากับกระเป๋าเดินทางมากเลย อีกใบหนึ่งก็หนักรายการทรงตัวอีกกระเป๋านี้ก็ล้อไม่ดีเวอร์ชีวิตลำบากเพื่อนนำหน้าไปถึงนู่นแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเหนื่อยเวอร์ที่ Grave Garden แล้วนะคะ Grave Garden ที่พักที่เดิมของคราวที่แล้ว กระเป๋าของเรานะคะ โดยมีคนเฝ้าคือจุงกิค่ะ จุงกิบอกฟังได้ ตอนนี้นะคะพวกเรากำลังเดินหาที่กินกันค่ะซึ่งตอนแรกตั้งเป้าไว้ว่าจะมากิน บุฟเฟ่ต์แซลมอน แต่ว่า เป็นไร เจ๋งละเจ๋งเก่ง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านแซมอึนชิตาเว้ยหมูกินหมู
ย่างมือแรกนี่อันนี้ก่อน เป็นหมูหมักครับหมูหมักร้านนี้เปิด24 ชั่วโมงนะครับชื่อร้านเซมือชิมตังก็คือของเด็กเขาคือนี่ครับหมูหมักครับผมเป็นหมูหมักซอสเฉพาะของทางร้านนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแกงกิมจิ7 นาทีเขาบอกว่าเด็ดมากแต่ต้องรอมันมาเสิร์ฟก่อนแล้วมาสูตรแต่ว่ามันเด็ดจริงไม่เด็ดจริง 7 นาทีที่ว่านี่คืออะไรทำ7 นาทีหรือว่า ใช่มันจะสตีมแบบไฟแรงๆ7 นาทีครับผมอันนี้นะครับคือแกงกิมจิ7 นาทีที่บอกว่าเป็นเสียงของร้านเขาแล้วก็นี่เอาที่กับข้าวร้อนๆแล้วก็สาหร่ายเนี่ยเขาจะให้เราตักเองเลยแบบไม่อั้นเลยวิธีก็คือว่าโรยไปครับโรยไว้ที่ข้าวเอาแกงกิมจินะครับก็ใส่ มันก็เหมือนไอ้นี่ป่ะมินิบับป่ะ ใช่ เป็นไงบ้างคะหลังจากได้กินไม่เขาจะไม่เชื่อเพราะมึงทำได้อย่างเงี้ยแหละจริง อร่อยมาก ลองสูตรอันนี้ตัวเนี้ยเขารีวิวจริง เราได้ตกลงมาแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีการเรตติ้งร้านนั้นในแม็กได้5 ดาว ระดับ5 ดาว 5 ดาวนี่คือแบบว่าอร่อยมากเป็นจากมิชลินสตาร์ สำหรับเรา มาดูกันว่าร้านเซฟืนชิตังหมูหมักกับกิมจิ7 นาทีเนี่ยจะได้กี่ดาวครับ1 2 3 4ก็4ทั้งหมดจะมี5 คนนะครับให้เด็กไหนก็คือน้องเจมส์กับน้องพีถ้าได้แวะเวียนมาแถวโฮมแดร์หรือว่านอนแถวโฮมแดร์นะครับเปิด24 ชั่วโมงก็อยากให้ลองมากินกันราคาแล้วก็อร่อยแน่นอนนะครับรับประกันได้ไปเมียงดงกัน ใช่แล้วต้องกินกับเกมแล้วก็ปีนไปจะไม่ไปแล้วก็ต้องไปมารอบ2 รอบ ใช่แล้วก็ซึม จะเป็นการเกี่ยวกับเพื่อน อยากรู้สึกว่ามาไม่ถึงเกาหลี ต้องพามาเมียงดง เมียงทง ปังปุง ปังปุง สวยมากเลย ป้ายข้างหลังอ่ะ สาวเมียงดง สวยสุดในเมียงดง แน่นอนค่ะเลิศ ข้ามถนน เพื่อที่จะไปนำซันของ น้ำซ่า มาเรียนรู้ได้แค่กี่นาทีคะ ประมาณ6 นาที พอแล้ว ว่าเป็นยังไงคะ พอกันทีเดินไม่ถึงซอยเลยเดินไปครึ่งซอยพอละ มึงเคยทำท่ากลุ่มเราเนี่ยครับเกาหลีย่าง เคย รอบนี้ใช่ จบเลย ตอบกันว่าเคยตอบกับไม่เคยว่ามีปากสั่นไปไม่ถูก พวกเรากำลังนั่งรอรถเมล์สาย 05 กันอยู่นะคะเพื่อที่จะนั่งไปนำซันทาวอร์สำเนียงเกาหลี เพลียมากเลยอ่ะอยากนอน เมื่อคืนนอนไม่หลับ หิวเบียร์แล้ว ก็หิวแต่เบียร์ เราไม่กินโซจูเหรอเอาเบาๆพอมือเบา เกลียด ๆ หน้า มื เกลียด อ หน้า เบาๆพอ เกลียดหน้าเนี่ยหน้าแบบว่ามีเลสไนเนี่ยหน้าอย่างเงี้ย
อยากจะไป ลองนะฮะที่จะเดิน น่ะตรงนู้นเลย เดี๋ยวไม่เห็นทางเดินตรงนี้แล้วมันจะรอ ตรงนั้นน่ะเป็นยอดนั้นน่ะไป อาจจะเหมือนใกล้ เนี่ยพาอีเนี่ยมาเขากุญแจนางอยากมาน้ำซันทาวเวอร์ ไม่มีลิฟต์หรอ ไม่มีมึงมาเดินขึ้นไป ปะ เรากำลังเดินขึ้นเขาน้ำซา ใช่ ไม่ไหวแล้ว ดอยสุเทพเลย แล้วนี่คือทางขึ้นที่เราจะต้องขึ้นไปนู่นดูดิต้องเดินขึ้นไปถึงนู่นอ่ะ คนเกลียด โคตรเหนื่อยยังหนทางยังอีกยาวไกลเลย เย็นกูเคยมาทำทัวร์ที่นี่นะอาม่าเอารถเข็นมากูต้องช่วยกูต้องเข็นรถเข็น ต้องเดิน ไปอ่ะ เราพามาเพราะอีนี่อยากมา อยากมาทำอะไรพูดสิ จะมาคล้องกุญแจ จะซื้อมาไหมมันเขามีขายข้างบน ก็มี แต่ว่าที่อื่นอ่ะไม่ต้องเดินสูงขนาดนี้ก็คล้องได้จริง มาทำไม ตาม ขับโบเขาเขียนจะพูดไม่ถึงตรงแดงนี่ต้องนี่ก็ถ่ายเก่ง เห็นอะไรเห็นแต่หน้าเรา วันอีกทีให้เห็นหอ อ๋อ หอบรรหาร บนหางแจ่มใส มันมีหมุนด้วยอ่ะ จะอ้วกนะของกุญแจการ คนอื่นคล้องนะคะ ใช่ เราไม่ได้คล้องเพราะเราไม่มีตังค์ หมุน เรารักกันมากพออยู่แล้วเราไม่ต้องมาคล้องอะไรอย่างนี้คล้องใจเราหรอกค่ะ เดี๋ยวผมเปิดเตาเตางอยมาบ้างแตงโมเย็นเตาง่อยจบพอดีอ่ะเตาง่อยตัดจบเลยเปลือกกันเนาะนี่มาทะดองมาทะดองแค่ประเด็นเก็บผ้าถูกคน จำผู้กระดิ่งเกตเมืองเลยยังมี เราอยู่ที่กวางคุงชางนะครับรถไฟฟ้าสายสีน้ำตาลสาย 6เราจะมาตามหาคันเกจังวะ คันชังเกจัง คันเกจังปูดองซีอิ๊วเขาบอกว่ามาเกาหลีเลยนะต้องลองปูดองซีอิ๊วฉะนั้นร้านเนี้ยก็ดูรีวิวมาแล้วว่ามันโอเคนะครับก็เลยจะลองว่าเหนื่อยตามหาดูต้องสถานีนี้นะครับทางออกประตู 4แล้วแม่งไม่มีบันไดเลื่อนแล้วก็ไม่มีลิฟต์ด้วย นี่คือสิ่งที่เราเดินขึ้นมา แล้วก็ระหว่างที่กูไปถ่ายคนก็นั่งที่เดินขึ้นมาทำแบบเดินตรงไปนะครับจะเจอไฟแดงตรงนู้นนะครับก็เลี้ยวขวาเข้าไปประมาณไม่ถึง100 เมตรแยกไฟแดงแรกเสร็จแล้วก็เลี้ยวขวาเลยนี่จะเป็นทางแบบนี้นี่จะต้องขึ้นเนินนิดหน่อยถนนชินซูโร ตั้มเคยมาเหรอคะ อยู่เพิ่มขึ้น ดูมั่นใจทางมากเลยถ้าแบบว่าออกตัวแรงแล้วมันผิดทางขึ้นมา ถ้าผิดเนี่ยต้องไปเริ่มใหม่ตั้งแต่สถานี เลี้ยวขวามาก็เดินตรงโลดเลยตรงยาว ตรงโลดค่ะตรงโลด นะครับพอเราเดินตรงมาจากเมื่อกี้ที่บอกว่าขึ้นเนินนะครับแล้วก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับขวามือจะเป็นโรงเรียน middle school นะเหมือนเป็นโรงเรียนประถมประมาณนี้เป็นแยกที่2แล้วนะครับเป็นแยกที่2ปุ๊บเลี้ยวขวา เล็กใหญ่ไง ร้านคือร้านตรงนู้นร้านตรงข้ามนู้นนะครับก็ข้ามถนนไปแล้วก็เดินล้อไปนะก็ถึงร้านเลยเดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าร้านให้ดูอีกทีนึง อันนี้ชื่อถนนชินซูดงชากอรี ถ้าตรงไปเลยจะไปโผล่พระราม8แล้วก็ข้ามไปทางฝั่งตรง ใช่เพราะเมื่อกี้เหมือนเทเวศ ผมจะแค่ข้ามแยกเมื่อกี้มานะครับแล้วก็เดินเลี้ยวขวามาพอข้ามแยกเสร็จก็เลี้ยวขวา เดี๋ยวขวา สรุปว่าปิดค่ะ มันคือร้านนี้ครับเดี๋ยวให้เพื่อนที่เรียนภาษาเกาหลีผ่านทาง Google พันชางเกชันมุนพันลิพิวมันคือร้าน แล้วเดี๋ยวเราได้รู้กันว่า
เราจะได้กี่ดาว มากินหรือว่าสมควรเทนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายเมนูให้ดูก่อน จริง ป้า บายคือเมนูของทางร้านนะคะ จะมีอย่างแรก ก็น่าจะเป็นบุฟเฟ่ต์แหละเขาบอกว่าเป็นรีฟิลเนาะเราเลือกอันที่3เลือกอันที่4ก็จะมีทั้งปูดองนะครับก็มีปูดองเผ็ดเป็นปูแบบปูเครื่องเทศแบบแดงๆแบบนี้กุ้งดองซีอิ๊วแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นสตูนะครับสตู ปูฟ้าก็น่าจะเป็นร้านสตู จะเกหรือเทน่าจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะปูดองที่ว่านะคะ ไม่ปล่อยที่ นี่คือไข่ปู คือเอาจริงก็คือแนวไม่อยากหนักไงเพราะว่าพวกนี้ต้องสุ่ม คนพามากิน เข้าดีกว่าเลย สนใจไหมคะสนใจไหมคะ แล้วแบบไม่กล้าข้ามพี่เกมเลย เดี๋ยวรอตัดไปตอนรีวิวนี่เป็นไงคะ ญาติ สุดยอดทำหน้าตาเขามีเป็นไงบ้างรสชาติดูจากหน้านี่แล้วว่าคนนี้กินไม่ได้ค่ะ แตกมาม่าแล้ว แล้วมึงล่ะได้กินได้ 새우는 리필 안 돼요. 이거 리필. 두 개 리필. อันนี้แล้วคอร์ดอยู่ปะซึ่งไม่มีกู แดกก็แดกไม่ได้ ยังไม่มีหน้ากูอีกเฮ้ยกูมันนะเฮ้ยบีกินใจเย็นๆแน่ใจตัวหรือเปล่าว่าตัวเองไม่แพ้แดกใหญ่เลย ตอนนั้นอะแดกไข่แมงดาอย่าไปเห็นเป็นของแพงแดกใหญ่เลยคาแฟนั่งหน้าบวมน้ำไหลออกจากจมูกเต็มเลยน้ำไหลไม่หยุดน้ำทะเลนี่จุดจบของกูคุณเลือกเอาให้อิ่มด้วยมาม่าแล้วกลับไปตะมอกตายเย็นคนกลับไปตะมอกตายเย็นคนตั้มสั่งตัวจูนรสส้มมาแล้วเย็นก็ไม่หนักนะชิวๆถึงช่วงของการเลดอินนะครับผมเลดอินร้านปูนาขาเจนะครับปูดองซีอิ๊วนั่นเองนะครับผมชาบูซี่ครับพร้อมไหมครับพร้อมครับบูซี่ครับเลดอิน one two three ไม่กินโอเคเท่ากับว่าสูงสุดคือแค่3เท่านั้นเองก็คือมีผมกับบีให้นะครับส่วน2จะเป็นแท็กกับวินนะครับ1จะเป็นได้ด้วยเหรอ2ได้ให้2ส่วนจีนจะเป็น1นะครับส่วนอีกเกมแดกไม่ได้ก็ให้0นะครับแล้วที่สำคัญวันนี้เนี่ยเราโดนกันไปคนละประมาณ 26,000 ก็ราวๆทั้งหมดเป็น600 กว่าบาท600 กว่าบาทนะครับก็เลยว่าร้านนี้นะครับคนที่เอาเป็นว่าคนที่ชอบปูดองนะครับก็อยากจะรู้ว่าคนเกาหลีเขากินยังไงแล้วก็ไม่ได้มายได้ไหนรสชาติเนี่ยมันจะเป็นแบบเค็มๆแล้วก็ดูเลี่ยนนิดนึงนะครับมันจะเลี่ยน มันอาจจะไม่ถูกปากรสชาติ ใช่ แดกไม่ได้นะ ก็คือสำหรับคนที่ไม่ชอบแดกปูหรือว่าชอบแดกปูแต่ว่าไม่มั่นใจก็ลองมาอันนี้คือเราจะไม่ขอบอกว่าควรไม่มาหรือไม่มานะครับว่าควรไม่มาหรือไม่มานะครับอย่ามาแต่ถ้าจะให้บอกตรงๆก็คือว่าอย่ามาเลยปลอดภัยไป ไม่ได้นะ ก็คือที่พูดว่าอย่ามาเลยเนี่ยในความคิดเรานะ อย่ามา แต่ถ้าเราคิดว่าถ้าคนอื่นมาแล้วแบบเราด้วยความที่เราเป็นคนไทยด้วยคนนั้น ความคิดพวกมึงก็จะคิดว่าไม่ต้องมาลองได้เลย แต่สำหรับร้านเนี่ยเราจะไม่ด่าร้านเพราะว่าร้านด้วยความนิยมของร้านเขาเนี่ยคนเกาหลีก็มากินกันเต็มร้านอยู่แล้วปกติอยู่นี้แล้วการบริการก็ดีด้วยนะค แค่ รับ ว่าไม่ถูกปาก อย่ามา แต่ถ้า ถ้าเป็นพวกเนื้ออะไรอย่างนี้เขาก็ให้เต็มที่นะเขาก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาให้ดีเขาให้โอเคไปกับพงแจกัน กับพงแดงค่ำคืนนี้ตอนนี้ก็ พงแดงค่ะจ้า 3 ทุ่มจะครึ่งแล้วนะครับอุณหภูมิก็ลดต่ำมาอยู่ที่ 18-19 ใช่ ก็ค่อนข้างหนาวมากเลย หนาวมากเลย ไปกัน ไม่ใช่18 19เลย เย็นๆชิวๆเวลาเกือบเที่ยงคืนของเกาหลีนะคะ เกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เกมออกจากห้องน้ำไม่ได้ค่ะ ออกไม่ได้ก็บิดสิ มันบอกมันเป็นไม่ออก บิดตรงเล็กๆตรงนี้มันไม่โกง ไม่ใช่แกแล้วมึงอะไปทำอะไร คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นไรเลย แล้วเนี่ยคนอื่นใช้ต่อไม่ได้แล้วเนี่ยสวยสุด มันเป็นหมุนอะไรเนี่ยอะ
ไม่ได้นอนกันละคืนเนี้ยแล้วก็จะเป็นเหมือนผีอยู่ในห้องน่ากลัวที่หมายนะพูดจริงกินทิ้งแล้วมึงทำไมน่าสงสารกลัวมันได้จากไปแล้ว มีเล่นน้ำปะเนี่ยมีเล่นน้ำปะเนี่ยฮะมีเล่นน้ำปะเนี่ยฮัลโหล ก็เผื่อไปด้วย เอาไปจนถึง ยังออกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูตอนต่อไปว่ามันจะออกได้ไหมตัดภาพไป สาวตามงานละค่อยตามงานละค่อย เกิดความพีขึ้นมาความ จีมั้ยเนี่ยขุดข้างนี่ทิชชู่ป่ะ นี่หรอ นี่ อุ้ย